สวัสดีค่ะในบรรยากาศวันฝนตกสัตว์เลี้ยงแต่ละบ้านช่วงนี้คือเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะก็จะมีทั้งแบบอีหยังล่ะฝนตกมีลมมีอีหยังหลายๆอย่างวนเวียนเข้ามาแต่ที่บ่เคยขาดก็คือความหนาวเย็นตลอดปีก็ว่าได้เดือนตุลาใกล้จะหมดแล้วอาทิตย์หน้าก็คือช่วงอาทิตย์สุดท้ายแล้วก็จะเป็นช่วงจับนาฬิกาน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หน้าที่นาฬิกาโซนยุโรปจะเปลี่ยนเป็นนาฬิกาหน้าหนาวก็คือจะสร้างกระทั่งบ้านเฮา6 ชั่วโมงก็จะเป็นอีหยังที่แบบหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงฤดูใบร่วงก็จริงแต่ว่ามันก็ปะปนมากก็คือความหนาวเย็นอากาศอุณหภูมิแบบลดลงเรื่อยๆเหลืออย่างเดียวตอนนี้คือเหลือแต่หิมะจะตก วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศสัตว์เลี้ยงของเฮาที่เฮาเลี้ยงอยู่ในบ้านเป็นช่วงที่ว่าซัมเมอร์ก็ว่าได้เนาะก็คือมันยังมีแบบมีหยังให้เขาได้เล่นอยู่อย่างประมาณนี้แต่ว่าช่วงนี้คือมีพายุฝนเข้ามาเขาบ่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ที่ออกไปกับเปียกก็แล่นเข้ามาคือเกาอีหยังประมาณเนี่ยเขาทำอะไรบ้างในบ้านวันนี้จะพาไปเบิ่งบรรยากาศในบ้านว่าน้องเหมียวสุดหล่อไปทำบ้านของเราออสตินเขาเฮ็ดอีหยังแน่อยู่ในบ้านในช่วงที่แบบว่าอากาศหนาวเขาก็สามารถออกไปข้างนอกได้ถ้ามีแดดหรือว่ามีแดดเขาก็ออกได้แต่ว่าถ้ามื้อใดที่ฝนตกก็ต้องทำได้คือทำใจไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันไปชมกันค่ะบรรยากาศข้างนอกฝนตกทั้งวันทั้งคืนสัตว์เลี้ยงในบ้านเราจะทำอะไรได้บ้างนอกจากทำใจ นี่โตนแมวออกข้างนอกก็บ่ได้หิมะก็ยังไม่มาแต่ออกข้างนอกไม่ได้ฝนตกแต่ที่สะออนไลน์ตอนนี้ก็คือพริกเรากำลังแดงมันก็จะกระจายอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน เป็นไม่ดอกไม่ประดับประจำบ้านเลยนะยายไว้แบบมุมใดที่คิดว่ามันน่าจะอุ่นๆนะยายไปหมดเลยค่ะตอนนี้กำลังแบบว่าโอ้โหอยากกินอะไรแบบตำอะไรยำอะไรแบบสดๆก็คือแบบเด็ดได้จากต้นเลยค่ะตอนนี้กำลังแดงงามมากเลยนี่หน้าต่างเราก็จะเต็มไปด้วยพริก เต็มไปด้วยพริกบรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้อึมครึมมืดครึ้มแต่ที่จะพามาดูวันนี้ก็คืออาการของสัตว์เลี้ยงของเราในวันที่ฝนตกเขาทำอะไรได้บ้างไปชมกันค่ะแต่ตอนนี้ชมพี่ก่อนนะสะออนไลน์